สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีบครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่พวกเราชนะแฟนบอยจ้ากับคลิปนี้รีแคป EP 6จ้ะอืเมาส์มอยมกันกับเรื่อง When Orange Fall นี่เปลี่ยนบ้างเฮ้ยเธออีพีนี้เขาแตะปากกันแล้วว่าเขาไม่ได้เอื้อมไปหยิบรองเท้าแล้วอะจูบเเธอออมันเป็นเงาหรือเปล่าแสงและเงาอีกเหรอดูดีๆดูเป็นเห็นดีหแสงเงารือยังว่าของดวงจันทร์จูบจริงเนี้ยเหรอหรือเปล่าเงาของดเอวงจันทร์ทั้งหมดอเหรอ ไม่หรือจูบไม่จูบฝันไม่จูบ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 ไปไม่จูบไม่จูบไม่จูบเดี๋ยวไม่ใช่คำตอบเปิดมา EP หน้าคือฝันตื่นขึ้นมาโกแรฝันอยู่ งมากมาเฉลยว่าใครคนใดคนหนึ่งฝันเงี้ยเหรอว่าจูเออบกันนะฉันตีนะฉันอันอุตนี้เป็นไปได้ ส่าห์ตกใจ อันนี้เป็นไปได้กว่าแสงเงาอันนี้ยังมีโอกาสเป็นไปได้กว่าแสงเงาไอ้ที่บอกว่าอีฉันลงพีเท่าไหร่มาเฉลยแล้วนะฝันอีพีอีพีเท่าไหร่แล้วหก 6จ้ะอืมจะรอยังอีจุกตั้งครึ่งจะรอเรื่องจะรอจุ๊บกันอีพี12ว่างั้นทำไมโอ้โครับทั้งคู่เขาหก็มีเจกเออโนบางเรื่องจุบกัน13 นู่น EP EP ก็จูบกัน สุดท้าย EP ไฟเดียวนอล EP อืมบางเรื่องไม่มีจูบเลยก็รองอน ไปสิก็รอต่อไปอยากให้ไม่จุ๊บก็รอต่อไป อ่ะมา EP นี้ดีกว่า อืม EP นี้ก็เป็นเปิดเทอมม .5 เนาะโตขึ้นไปอีกขั้นเออหนึ่งโตมาอีกแล้วเปิดเทอมฉันสงสัยอย่างหนึ่งวันคือเปิดเทอมเนี่ย ทำไมคือถ้าฉันเป็นโกสองที่ตั้งใจเรียนนะฉันจะไม่ชอบนั่งหลังคุณอันนั้นเพราะว่าคุณไม่มีคนที่คุณชอบไงหรอก็อันนี้คุณอยู่กับคนที่คุณชอบโกหนึ่งโกสองมันชอบโกหนึ่งไงเออนั่งตรงนั้นไม่มีปัญหาสำหรับนางอยู่แล้วก็ยอมใส่แว่นอืเพื่อถูที่จะกเรียนถูอืมกเออเพราะของฉันนะตอนเรียนก็คือถือคติว่ามาก่อนนั่งหลังคนที่ไม่ตั้งใจเรียนนะแต่ว่าไม่ได้และเป็นเด็กเรียนอะแต่มาก่อนลุงอะนั่งหลังมาลุงดูที่หลังนั่งหน้าทรงแล้วห้องเนี้ยมันเป็นห้องเดมถูกไหมหมายถึงว่าเพื่อนกลุ่มเดิมันยกมแค่ย้ายแค่เปยกชั้นลี่ยนห้องขึ้นมาแค่เปลี่ยยกทั้งนห้อง ชั้นแล้วเด็กมันรู้กันอยู่แล้วไงว่าที่ตรงเนี้ยอีนี่มันจองเลยแล้วนะตั้งแต่ปีม.1ม.2ม.3ม.4มันก็เว้นไว้อยู่แล้วมันก็นั่งกันที่เดิมนึกออกว่าคนที่มันเคเอยนั่งมันก็นั่งอที่เดิมเหมือนปะล่ะมันไม่มีใครเปลี่ยนคู่เลยนะเห็นปะที่เราเห็นหรอน่ะมันไม่ได้คือเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ผสมห้องใหม่อ่ะถูกมันไม่ได้คละใหม่อ่ะเออมันเป็นการยกของฉันก็ชั้นขึ้นยกทั้งห้องนะแต่ก็แย่งกันผมไม่แย่งก็ถ้าเกิดสมมติว่ายกชั้นขึ้นมาฉันก็นั่งเหมือนเดิมอืมเหรอเออไม่ของของอันนี้ลุงยฉันจะแบบกตัวอย่างว่าในห้องนี้ไงในห้องนี้คือเอมันนั่งอ เดิมไงเห็นปะอืมมันนั่งแต่ของมุมเดิมอยู่ที่เดิมแค่ย้ายห้องเฉยๆอ่ะ ของฉันจะออกแนวแบบมาก่อนนั่งหลังมาที่หลังนั่งหน้าแต่สแต่มัยลุงถ้ามาช้าอ่ะสอยู่หน้ามัยที่ลุงสุดเลยเรียนมัธยมอ่ะมันจะเป็นเดินเรียนมันไม่ได้อยู่ห้องเดิมหมายถึงว่าวิชานี้ไปย้ายเดินไปเรียนห้องนู้นวิชานี้เดินไปเรียนห้องนั้นวิชานี้เดินไปถ้ามอาคารนี้ปลายใช่มปลายจะเรียนใช่จะไม่มีสมัยลุห้องประจงจะเรียนแบบนี้มันจะไม่ได้นั่งประจำแบบในซีรีส์ไงำของเจกมีแค่เดินบ้างของลุงก็คือจะเดินเลยเดินอย่างเงี้ยย้ายห้องไปเรื่อยถ้าห้องวิทย์เนี่ยจะไม่มีอะแต่ถ้าสายศิลป์เขาจะมีห้องประจำแบบนี้ซึ่งพอมาปุ๊บเท่านั้นแหละโกดสองมาช้าแต่มาด้วยลุคใหม่ไปฮเลยจ้ะอตเนิร์ดฮอตทเนิร์ดฤษฎี7 วิเอาจริงๆมันมีคนลุกใหม่มา2 คนนะก็คือเติ้ลที่จัดฟันมาเอเออ อเออแล้วใช่ยังไงลุกไม่ได้ค่ะเต้นบอกว่ากูก็จัดมาตั้งนานแล้ว จัดมาตั้งแต่เทอมที่แล้ว เพิ่งไม่สังเกตเองแต่อีพีนี้เติ้ลก็ออกตัวแรงนะตอนซีนขสรุปว่าอถ่ายรูปใช่ใช่ไหมลุงว่าน่าจะใช่แล้วแหละ99%แล้วเห็นมาล่ะโกหนึ่งขอถ่ายรูปโอ้ยกูไม่มันไม่ใช่ของเราอ่ะเดี๋ยวต้องลองรอเจ้าของมาก่อนเดี๋ยวเราบอกถามเขาให้นะอืมแล้วพอออกัสถามพอออกัสพูดเอ้ยออกัสถูกแล้วออกัสพูออกัสดปุ๊บได้สิเลยได้เออสิเออไม่คิดด้วยนะเออ คิดทำไมคิดเทำไมออเนี่ยยิ่ง99%แล้วว่าอีคนส่งจดหมายในตู้เอ้ยในโต๊ะนั่นน่ะก็คือลองเป็นเจนางเนี่ยเจชอบดูสิเจชอบอุ้ยได้ไม่มีเปลี่ยนหรอกได้ใช่ได้ถูกปะล่ะถูกมาเช็ค
ลุงว่าไอ้จุกอะได้ตั้งแต่ที่โกขอแล้วเพราะมันเหมาหอ๋อมด อ๋อโอเคเข้าใจได้ ทีเจมันเหมาหมดไม่จ้ะฉันจะไม่ให้เขาเอ่ยปากขอเลยก็คือเสนอตัวเลยถ่ายรูปไหมอย่างนี้เหรอใช่เลิศฉันจะบอกว่าฉันจะไปแล้วบอกขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนี่เลิศเลิศ แล้วฉันจะชวนเพื่อนไปด้วยเจ้าของกล้องบอกฉันขอรูปหน่อยนะ ก็คือแล้วก็คือขอถ่ายเองแต่ว่าไม่ได้ลงทุนนะเพราะว่ากล้องก็ของเพื่อนฟิล์มก็ของเพื่อนกล้องเพื่อนพาเพื่อนไปด้วยแล้วบอกเพื่อนว่าถ่ายรูปให้กูด้วยถ่ายให้กูหน่อยบอกเออแล้วไปขอแล้เขาวเสร็จแล้วถ่ายรูป แล้วตอนล้างก็จ่ายละค่าล้างให้ตอนล้างก็กูด้วยคือมึงล้างแล้วมึงก็ก๊อปปี้มาให้ล้างมากูด้วยนะให้ด้วยล้างแล้วอัมาเผื่อดรูปมาให้กูด้วยกูด้วยเออเลิศเอาเฉพาะที่มีรูปกูนะล้างมาเผื่อกูด้วย ใช่ใช่เพื่อนที่แสนรู้ดีได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นอาชีไม่มีประเด็นเอออาชีน่าจะเบิ้ลมาให้เพื่อนทุกคนในกลุ่มได้เลยเออจริงๆอาชินน่าจะเอากล้องมาด้วยน่าจะลืมแต่ไม่หยิบมาอาชีโตขึ้นนะอาชีอืโตขึ้นมนะเออเออ กลัวเหมือนกันเนอะ อะไรกลัวอะไรว่าอะไรกลัวแทนอาชีคืออย่างที่อาชีบอกแหละว่าเขาอะก็กลัวอยู่เหมือนกันที่จะพูดแบบนั้นก็ธรรมดาเด็กติ๋มใช่ถูกฉันก็กลัวถูกปะล่ะพอเห็นมันก็ไม่พอเห็นกล้าพูดพอเห็นรังแกได้เขาก็รังแกตลอดไงใช่ไงเนี่ยก็เหมือนแซงคิวพอแซงคิวแล้วก็ไม่มีปากมีเสียงเออฉันเห็นมันทุกคนก็อดนิดหน่อยรนทนไปไงก็ไม่เป็นไรไงอืมจะไม่มีแบ็คใหญ่ไงอันนี้อันนั้นเขามีก็แบ็คใหญ่ไม่มีแฟนแบ็คใหญ่ไม่มีแฟนเป็นนักกีฬาไงเจจุเกนักบาสออทีมโรงเรียนจะเอาอะไรอืล่ะมอันนั้นเขาออกลงปกป้องกลางปีอืมโดนอืแดดนิดโดมนแดดหน่อยก็ไม่ได้ต้องเอาหมวกมาให้อืเนาะเห็นไหมล่ะมอยากหมวจะเบ้กไม่ใช่ผู้ชายเขาปากนี่ไงห่วงผู้ชายเขาห่ใช้วงคำว่าได้หมวกแฟนใช้หมวกใส่หมวกแฟนได้เต็มปาก เออ แต่ก็มีแบบเมียวเนี่ย ว่ายน้ำเราว่ายน้ำไม่เป็น แต่พอไม่เป็นไรพอเขาช่วยทีหนึ่งไปะวิ่งเลยวิ่งเลยทะเลก็ไม่กลัวแล้ว เออเราไม่กล้านะเพราะถ้าวันนั้นไม่เป็นเราไม่กล้าเอาจแค่ลงเราไปเล่นน้ริงๆนะนางำตอนที่นางไปลงเรือเดียวยังไม่เห็นว่านางกลัวน้ำเลย เออ ชูชีพนางก็ไม่ได้ใส่นะตอนอยู่บนเรือเอเอออยืนตกปลาแบบโอ้ยืนตกปลาเองด้วยไม่ต้องมีเกาะไม่มีอะไรเลยเรือก็ไม่เมาใช่ไหมนะใช่ปะล่ะเอคนอไม่เมาเรือมีแต่นี่มีแต่โกสองใช่ปะที่เมาใช่เรือมีนักโกใช่สองที่เมานางตกปลาได้7 ตัวไงลุงเอจำได้อที่ที่ทั้งสองได้สารวมกันมตัวยังสู้ไม่ได้เออเลยเได้รออวมกัน3 ตัวเอนางได้7 ตัวอแล้วยืนคนเดียวเห็นไหมล่ะตกปลาไม่ต้องจัเบไม่ต้องจับออเรือโค้งยังไงอืก็ยืนได้แต่มเออเราว่ายน้ำไม่เป็นนะ จะไปว่าหรือว่าจะไปนักกีฬาทีจะไปมชาติเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆแล้วนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเนี่ยคือจริงๆแล้วนี่ไปว่ายน้ำแข่งกับฉลาม อยู่นะเออจริงๆแล้วคือนักกีฬาว่ายน้ำโรงเรียนเก่ามาฉันว่า อ๋อแต่ แต่ทำเป็นแบบโอ้ยว่าน่าไม่แต่พเป็ออยู่กับนอยากให้ผู้ผู้ชายชายปกป้องว่ายเป๊ะน้ำไม่เนี่ยเป็นเออ จะว่าอาชีดัดจริตเนี้ยเหรอ แรงมากอันนั้นที่จุดเจ็ดอ๋อโอเคว่าเธอทำไมไม่เป็นนะเนี่ยอันเนี้ยดัดจริตแล้วน้ำเสีของจริงยงนางก็ประมาณนั้นจริงๆนะเออเก็ว่ายออน้ำไม่เป็นนะอย่างเงี้ยมันประมาณนี้เลยนะเมื่อกี้อะ เอออ่ะแล้วอีพีนี้มันจะเด่นเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนรักความรักของวัยรุ่นที่เพิ่งจะเริ่มมีความรักมีอะไรประความรักครั้งมาณอย่างนี้แรกกันอ่ะมันเออดูแล้วเหมือนมีเฟิร์สเลิฟกันแต่ละคนเห็นไหมที่มันมีว่าเเอ้ยนี่คนนี้ออมันเป็นแฟนกันมามันมีปีนี้การมีคนเป็นแฟดูเหมือนกับนกันแบบบอกว่าชอบการเอาขเองเอาออน้ำเอาของกินเอาขนมเอาอะไรเออไปให้ไปยือะไรอย่างนกรีดนักนี้กีฬาอยู่ข้างสระเไม่ใช่ข้างสระออข้างสนามข้างเสาเนี่ยเออเริ่มรู้จักมีความรักและเริ่มรู้จักเอะไรอย่างเงี้ยออใส่น้ำหอมฉีดโคโลนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มใช่เขาเรียกอะไรเริ่มสนใจตัวเองอ่ะเริ่มสนใจใชตัวเอง่อวบหล่อแล้วก็เริ่มสอวบนใจคนสวยกัที่นที่คนที่เราชอบเราสนใจเออแล้วก็จะเริ่มสังเกตเขาถูมากก ขึ้นถูกแต่ฉันชอบมากเลยนะแก้วน้ำสื่อรักเนี่ยแต่อันนี้เลิศนะทำดียายสาวคนนั้นเลิศเออแล้วเสร็จเธอแล้วมีการบอกครีเอต้องกินทีฟให้หมดมาด้วยนะกเออเออเราก็คิดไม่ถึงนะจริง
เราคือเราไม่คิดถึง unexpected เรื่องพวกอยู่นะนั้นเลยนะตอนเราดูอ่ะเราคิดแค่เอว่าเอาอน้ำแค่เอาน้ำมาให้เขาอะไรอย่างงี้เฉเพราะยๆเลยอ่ะตอนแรกดูดแล้วเห็นเลขสามผมก็อุ๊ยพอดูต่อมีเลขต่ออุ๊ยเออตอนแรเราไม่รู้นะกนึกว่าใบหวย ตอนนั้นเราไม่แต่เราไม่รู้นะว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็นเบอร์เอเพจนะเพอราะสมัยนั้นนะเพจก็คนใช้โทเยอะรศัพท์น่าจะมีแล้วแหละลุงมีเบอร์โทรแต่หแหละมายถึงว่าหมายถึงว่าต่างจังหวัดมันจะใช้น้อยเพราะมันแพงอ๋อมากไงอ๋อเออ๋ออมันแพงแล้วจะมากบอกว่าดีเทลเนี่ยถ้าตามนั้นเลยจริงๆนะเขาใส่รายละเอียดได้ดีมากนะเพราะว่าถ้าชลบุรีพัทยาคือขึ้นต้นด้วยสามกับแปดเออ038038ใช่เบอเอร์พื้นที่ออะเนอะเบอเอร์พื้นอเออที่แต่เออว่าเวลาโทรในพื้นที่ไม่ต้องใส่ศูนย์ก็คือเ38ออเอาเหรอเออสมัยจำไม่ได้ก่อนไงแล้วสมัยถูกก่อนสมัยก่อนสมัยจำไม่ได้ก่อนมันไม่ถ้าโทรในมีแล้วอ่ะจังหวัดตัวศูนย์สองเองอ่ะถ้าโทรในจังหวัดไม่ต้องใส่ศูเอนย์มันเออก็คือบอกไปว่าเลยอย่างเช่นกรุงเทพก็โทรเลขสองเลข 2เลข 3เลข 4อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติต่างจังหวัดอยู่ในโซนมันจะมีแค่6 ตัวเออว่าสามแปดสมัยก่อนเหมือนแค่หกตัวมันใช่ไม่ต้องใส่รหัสเลยด้วยปัจเจกนะไม่ต้องใส่ใช่ใช่รหัสพื้นโทรเลที่เลยไม่ต้องใส่ขอย่างเดียวเลยแค่หกมันศูตัวนย์สองเออก็ไม่ต้องใส่ก็กดรเอหัสกดอเลขข้างหลังได้เลยถ้าโทรในจังหวัดตัวเองกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย7 ตัวต่างจังหวัดเอ6 ตัวอเอเอออแล้วชลเออบุรีเออคือ38ใช่เสมัยก่อนออเออว่าอันนี้เบอร์บ้าเป๊ะนะนนะพูดถึงเบอร์บ้านอันนี้เบอพูดถึงร์บ้านนะเบอร์บ้านไม่มีไม่ถ้าเจเนอเรชันใหม่ไม่รู้หรอกว่าเวลาโทรแตะก่อนไม่มีใส่02ใช่เออใช่ว่ายกเว้นโทรทางไกลข้ามจังหวัดถ้าโทรข้ามจังหวัดจะต้องใส่รหัสจังหวัดไงใช่ถ้ากรุงเทพอืก็รหัสศูนย์สองมกรุงเทพปริมณฑลด้วยมันนะเจ๊กเออตอนนั้นนะใช่ปริมณกรุงเทพปฑลจะเป็นริมณฑลศูนย์สองจะเป็น02เออเออนั่นแหละยุคนั้นแหละยุคนั้นแต่ยุคนั้นน่ะโทรศัพท์เริ่มกำลังบูมเนาะเจ๊กเนาะโทรศัพท์มือถืออ่ะยุคอ่า33ก็สี่หนึ่งศูนย์สี่ใช่ป่ะคือยุคนั้นน่ะคือถ้าตรงนั้นน่ะถ้าตามพีเรียดอ่ะมันก็คือเริ่มโทรศัพท์เครื่องละแสนน่ะเออคือเลิกโทรศัพท์มือถือกำกระดูกลังบูมหมาเหรอกระดูกหมาไม่ใช่กระเครื่องละแสดูกมานไม่ใช่เครื่องละแสนไม่ใช่ชื่อยุคนั้นมันยุคปี4344มันเป็นเครื่องเอ่อโนเกียน่าจะยุคนั้นแล้วมาแล้ว3444เป็นโนไอ้นี่เกียแล้วมาแล้วเอออันนั้นมันสามสามกว่าสามอันนั้นสองสามสามกว่าสามอะไรพวกนั้นแล้วยุคนั้นน่ะแต่ว่าก็ยังแพงอยู่3-4 หมื่นน่ะ30,000-40,000อืมก็ถึงบอกว่าเด็กต่างจังหวัดอ่ะมือถือไม่ค่อยได้ใช้หรอกยกไม่มีหรอกเว้นบ้านยามันเป็นโทรยอาชีศัพท์บ้านเออบ้านยายอาชีไงที่เปลี่ยนมือถือใหม่อ่ะเห็นปะเอออืมอันนั้นนะเพราะด้วยว่าของแท้ร้านรวยถึงซื้อไหวอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ชอบดีเทลอ่ะแบบดีเทลยิบมากแล้วเสร็จแล้วแบบเฮ้ยเพราะตอนแรกก็สามแล้วก็ไปเอ๊ะแล้วก็เลยเลิอ๋อศอยู่นะจริงเอจริงแต่วิธีอการนางเลิศจริงนะใช้หมึกสีแดงมาเขียนเเลิศอะอออีเด็กคแล้วนนี้เก่ง สมัยก่อนลุงทำไง สมัยก่อนถ้าถ้าไม่ได้แบบอันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นสมัยก่อนไม่มีโทรการเขียนศัพท์ไงเบอร์นี่ไม่การเขียนเบอร์แต่ว่าเวลาที่จะไปแอลผู้อย่างเงี้ยเขียนเป็นในกระดาษเหมือนยายเติ้ลก็อะไรเขียนไปเลเป็นจดหยมายเหรอเขียนเป็นอย่างนั้นเขียนเป็นในกระดาษฉีกกระดาษมาแล้วก็เขียนแบบนั้นแหละเพราะเโพสต์อิทก็ยังออไม่มีโชคใช้โชคอีกเป็นกระอะไรดาษสมุดนี่แหละฉีกเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขียนเบอร์เอาอืมแล้วข้อที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยนั้นน่ะเบอร์โทรศัพท์จำได้โดยที่ไม่ต้องจดถูกเออจริงจำได้จำได้แทบทุกทุกคนด้วยคนจริง ทุกเบ เอออร์จริงไม่ต้องจดจำได้หมดจริงพอเมมเสสร็จแล้วสมองมัยนี้จำไม่ได้ไม่สั่งงานแล้วเลยจริงคือเออพอมีโทรศัพท์เอาง่ายๆพอตัวเองมีโทรศัพท์มือถือปุ๊บมันจะใช้วิธีการเมมเบอร์แทนไม่ใช่จำใช่ไอ้ตอนที่ยังไม่มีคือจำได้หมดแปลก เออจริงจริงจำทุกคนเลยโดนบังคับให้จำด้วยบางทีของที่บ้านอ่ะโดนบังไม่คับให้จเพราะว่าเอาจริงๆคือพอเบอร์ที่บ้านสมัยก่อนน่ะโทรศัพท์รุ่นแรกๆเวลาเมมมันเมมในเครื่องใช่ไหมอืมำอืก็มเมมไปแล้วก็เราก็กดเสิร์ชชื่อไปแต่พอเวลาโทรศัพท์เจ๊งมันไม่ได้เก็บไว้ในซิมมันเออเก็บไว้ในเครื่องอยู่ในเครื่องพิมพ์ใหม่หมด100 เบอร์ก็พิมพ์ใหม่หมดหายหมดจริงเออเพราะพอตอนมีโทรศัพท์มือถือตอนสมัยที่ยังไม่มีเน็ตเนาะยังไม่มีเน็ตใช้แต่ถ้าเบอร์คนสำคัญจำได้นะจำได้หมดไม่ต้องไม่ต้องกดหมายถึงว่าไม่ต้องกดหาในรายชื่อว่าอีโทรหาอีคนเนี้กดยเบอร์อะไรพิมพ์เลยไม่ต้องพิมพ์เบอร์พิเลยมพ์ได้เลย จริง บอกได้เลยค่ะว่าแกจองกระลุง มีความรู้สึกว่าสมัยก่อนสมองดีนะจำเบอร์โทรได้เป็นร้อใช่ยอ่ะใช่จำได้จริงตอนนี้เหรอเพื่อนในห้องเมื่อก่อนเนี่ยจำเบอร์เออได้เกือบทุกจะคนเลยจำห้าเพื่อนสนิทเบอร์กูเพื่อนในยังจำไม่ได้กลุ่มเลย
เพื่อนในกลุ่มนี่คือจำได้แทบหมดอ่ะ เอออืมอ่ะแล้วก็มาต่อความแก่กันด้วย บัวตูมบัวบานไม่รู้เขาเรียกอะไรลุงจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกอะไรแต่ลุงน่าจะบัวตูมบัวบานแหละมั้งไอเกมเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเกมอะไรจำไม่ได้แล้วแล้วต้องจับแบแต่มันน่าบต้องมีรักนะท่าด้วยนะใช่ต้องเออนี่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ด้วยนะต้องคืออย่างนี้ด้วยนะสมัยก่อนไปเรียนตอนเช้านั่งเล่นอย่างเงี้ยใช่จนเอคือเข้าเรียนอ่ะคือเอาจริงๆมันนับแค่1 2 3 4อ่ะมันก็จะเจอทุกอย่างแล้วตรงนั้นเออคือนับแต่ที่เลขคู่เลขคี่เลขแค่นั้นนะคู่แค่เลขคู่เลขคี่อ่ะแต่ทีนี้พอเราจะเอาแกล้งเพื่อนไงสามสิบก็นับไปมันก็ต้องนับไปก็สามนับไปสิบ 30ไม่แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนั้นนะเออเอมึงนับไม่ครอบมึงนับไม่ครบอีความหมายอ่ะก็คืออีคนทำนั่นแหละเป็นคนเขียน เอออืมเออเป็นคนเขียนเองแต่ว่าซีรีส์เอามาใช้ในเรื่องได้น่ารักดีอืมจริงน่ารักเลยอ่ะ จริงการที่แบบว่าอย่างที่ลุงบอกใน React เนอะว่าเฮ้ยเขาค่อยๆเข้ามาจากแต่ก่อนอยู่กันคนละบ้านเอใชอ่คุยกันผ่านสายอืตอนนี้มเริ่มละเช้าไปบ้านเธอเย็นมาบ้านฉันอยู่แต่ข้างล่างกันก่อนเห็นอยู่ป่ะข้างเล่างอยู่แต่ออข้างเออล่างยังไม่เข้าพื้นที่ส่วนตัวเออพอวันนี้มาส่วนเข้ามาในตัวแล้วนะห้องละเออเอวันนี้อเข้าห้องนอนได้แล้วเริ่มเข้าห้องนอนแล้วก็มาใช้อีตัวเนี้ยเล่นกันจนแบบอะไรนะเนื้อคู่เออมีอยู่ทางจะมีแฟนอะไรเป็นอย่างนั้นเพื่อนอย่างนี้เออ แล้วคุณลุเขียนงถึงบอกว่าชงเข้าตัวเองหมดลุงถึงบอกว่าอีโกหนึ่งมันเขียนชงเข้าตัวเองไงเขียนเข้าเตัวเองหมดเลออยสิ่งที่นางเขียนไว้แต่ละเลแกขอ่ะทำเป็นอินโนถูกอืมถูกอยู่ด้านซ้ายเนี่ย มันเนี่ยเขียนเข้าทำเป็นตัวเองมันเขียนให้ทำเป็นสตัวเองมุดทำเป็นหนังสืถูอเรีกยนนางเขียนแต่มีนางคนนึงก็เขียนเข้ามองข้ามหน้าต่างไปแล้วเห็นปะล่ะนางเขียนให้ตัวเองหมดเลยฉันแล้วเป็นเรามีคำถามเราก็มองที่หนังสือเรียนนะว่ามองข้ามไปเสร็จแล้วโกหนึ่งไม่อยู่บ้านแต่ทำไมเปิดไฟแม่เปิดไว้ให้อ่ะแม่เปิดไปเรียกยุง ไม่กลับมาสักที เพราะว่าบ้านไม่มีมุ้งลวดแล้วเปิดไฟนี่คือยุงที่หายเลยนะ แม่เปิดไว้แต่เป็นนอนอยู่บ้านผู้ชายไม่หรอกเจกภาพสวย เออจ เวริงลากล้องแพนไปมันภาพสวยถ้าสเข้าใจได้วยแต่แต่แสงมันสวยนะใช่อืมก็คือนั่นแล้วแสมันนงมันสวยวลไงมันเป็นวอร์มมันเป็นแสงวอร์มเนี่ยเออเข้าอืใจได้เอมอเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมีการแบบงุกงิกงิกยักยุกงิกกันอย่างที่บอกอ่ะคือเห็นไหมเวลาอยู่กับเพื่อนตัวเองเป็นผู้นำนะต้องเป็นเอผู้นอำลูกพี่ต้องเป็นลูกพี่คนอื่นทุกคนแต่พอมาอยู่กับเขาเห็นปะหาอะไรไม่บอกเล่นเนี่ยพี่เบื่อแล้วว่าไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเออเดี๋ยวอยู่กัน2 คนก็ป้อนขนมคือทำได้แล้วนางทำกับคนเดียวนะนางเอทำแต่กับใช่คนป้าอีลูกอ้อนแบบเนี้ยแล้วคนอื่นเห็นไหมล่ะก็เฮ้ยทำไมต้เออองกูคนอื่นก็ทรงนั้นทรงแบบว่าฉันออกหน้าเฮ้ยก่อนอ่ะมันก็ต้องลูกพี่โกสิวะเออเมาออประมาณนั้นแต่พอมาอยู่เนี่ยเห็นไหมอยู่ในพื้นที่กันปุ๊บ เออกับเธอจ๋านี่ก็ แล้วเป็นแต่พอจะไงล่ะสวีออกัทวีดวิสต้องเห็นวกันก็ทุกรอบคนที่เห็นอย่างนั้นเกิดมาต้องเป็นกูทุกที่เลยวะ ออกออกการขนาดไปนั่งไกลแล้วนะก็คือไปนั่งสุดหัวแถทางเลยวแล้วนะนะซ้ายกับขวาหัวเลยนะแถวท้ายแถวแล้วนะยังอุตส่าห์ตื่นมาจังหวะที่เขาป้อนกันพอดีอีก เออตแสดลกอ่ะงว่าในท้องเรื่องนี้พยานรักต้องมีแล้วหนึ่งในเอทุกๆเรื่เออองลุงว่าสมมุติว่าอีพีหน้านะแล้วนางแบบว่าคบกันนะอีคนรู้คนแรกลุงว่าก็คืออีออกาเอ้ยไม่ใช่อีออกัสออกการจะเป็นคนรู้คนแรกอีกว่าอี2 คนนี้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่านางเออกันนะอือ่ะมมีอันนี้อีกฉากหนึ่งที่อยากจะทำต่อเนื่องด้วยอืมก็คือเป็นฉากของครอบครัวที่อืมอืมวันนี้เห็นชัดเลยว่าบ้านของโกสองเป็นยังไงโกเออหนึ่งเป็นยังไงมันต่างกันเลยระหว่างมันซ้ายแสงสกับขวาว่างและความมืด เออแล้วก็มีการแบบว่าให้เล่นแสดงละครกันว่าแบบพาแฟนมาบ้านคำถามคิดว่าพ่อแม่รู้ปะลุงว่าไม่นะไม่ได้เอาคิดพี่ก็รู้สึกจริงๆถ้าบว่าเหมือนพ่อริบทตามแม่แบบยุคถ้าบริบทตามยุคสมัยอ่ะลุงว่าไม่ไม่ได้คิดเลยลุงว่าไม่ได้พ่อแม่คิดเลยไม่คิดอืม
เพราะว่าแล้วคือยิ่งลูกเป็นคนเฮลขนาดนี้ด้วยพ่อแม่ขโมยขยิ่งไม่คิดนาดเนี้ยพ่อถ้าแม่ก็คือเห็นไหมล่ะสมมุติว่ามันดูติ่มหยิมอะก็ไม่พ่อแม่จะคิดในเหรอกรณีในและที่สำคัญส่วนตัวลุงที่สุดคือไม่ใช่อะไรเลยทางบ้านค่ะเอออะไรอย่างนี้ด้วย ข้างบ้านฟ้องเหรอไม่ใช่คืออยู่ข้างบ้านเพราะฉะนั้นเพื่อนมันเป็นร้านข้างบ้านสิ่งอ๋อเพื่อนบังอ๋อเอิญอ๋อเออคือลุงคิดว่าต่อให้คนที่มาไม่ใช่โกสองอะพ่อกับแม่ก็เล่นประมาณนี้ถ้าพูดเอกันแบบอสมมติว่ามันนั่งกันอยู่ข้างๆเป็นออก้าก็ได้อย่างเงี้ยไหนลองสิสมมติว่าออก้าเอเป็นแฟนอโกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าจะดูว่าลูกจะเทคแคร์แฟนยังไงนะอันนี้คือส่วนตัวอ๋อลุงแค่อ๋อนั้นจอ๋อริงๆก็รู้สึกเหมือนแบบอย่างนั้นนะมองเว่าเป็นเพื่อออนสนิทก็เลยเอออะไรอย่างนี้เพราะว่าคือ งั้นให้ดูหน่อยสิว่าเป็นไงคือมันคือถ้าเราเป็นพ่อแม่มันจะเห็นว่ามันปฏิบัติเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆน่ะมันไม่ได้ดูพิเศษอ่ะเอมันไม่เหมือนอเวลาที่นางอยู่กันสองคนนางจะดูเป็นพิเศษกันน่ะเอแต่เวลานางออยู่ต่อหน้าคนอื่นน่ะนางไม่ได้ทำตัวพิเศษอ่ะเอออืมแล้วอย่างที่บอกแหละแล้วมันทำโมนขนาดนั้นน่ะคือถ้าโกหนึ่งอ่ะ พ่อแม่รู้สึกจะแอบรู้สึกแปลกมากกว่าเออคือหรออย่างที่ลุงบอกแหละถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าอาชีอ่ะเป็นโกหนึ่งอย่างเงี้ยลุงเข้าใจได้ว่าพ่อแม่อาจจะจับสังเกตว่าเอลูกกูออาจจะชอบเพื่อนคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อีโกหนึ่งมันดูทะโมนเฮลเป็นแบบหัวโจกอ่ะเออือมมันไม่มีความถ้าสมัยนั้นนะคือมันไม่มีความมันไม่มันจะใช้คำว่าอะไรวะมันไม่มีความออกสาวอะ มันจะไม่ดูเรียบเออร้อยเกินไปจำสมุดพกที่ครูเขียนได้ไหมลูกของคุณมีความเรียบร้อยผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะที่แบบว่าจะเอมารายงาอนพ่อแม่ว่าลูกตัวเองเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดในสมัยนั้นจากครูเอผู้อจากครูประจำชั้นน่ะแล้วไอ้โกมันตรงกันข้ามกับสิ่งพวกนี้หมดเลยไงมันมันไม่มีใครมันไม่มีใครสังเกตหรอกว่านางจะไปชอบผู้ชายเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ทั้งโดนทำโทคือถ้าษอะไรต่ออะไรเป็นเจเนอเรชันตอนนี้ก็คือลูกคุณเปรตมากอย่างเงี้ยเหรอ ใช่แต่มันเปรตจริงนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยลุงเลยคิดว่าพ่อกับแม่ไม่น่าหรไม่น่าจะคิดอกไม่น่าไม่น่าความไม่น่ารู้สึกเจ๊จะคิดว่าลูกตัวเองแล้วจะชอบเขาไม่เนเพื่อนกาทีฟข้างบ้านอย่างนั้นด้วยแล้วเขาไม่อืมมีความจำเป็นที่ต้องเนกาทีฟแบบนั้นด้วยคืออืมมันไม่อืได้มมันมันอย่างที่ลุงบอกอ่ะมันไม่ได้มีความติ๋มอืมและมันไม่ได้มีเรียบร้อยความติ๋มถ้าติ๋มและเรียบร้อยอาจจะถูกตัดสินมาได้อืเอามง่ายๆมันไม่ได้เดินตูดบิดอ่ะ เออเข้าใจอันนี้ถูก คือเพราะถ้าคือมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าลูกตัวเองจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะพูดกันตเอรงๆแบบเนี้ยออืมอืมในยุคนั้นเพราะอย่างที่เราบอกยุคนั้นมันไม่มีคำว่าเกย์ไงใช่มันมีแต่คำว่าตุ๊ดแต๋วก็กระเทเอยออะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น อืมนั่นแหละแล้วเขาก็ปิดจบด้วย7 วินาทีของโกสองบ้างเออแล้วกลายเป็นว่านางคิดลุงว่าเดี๋ยวอีพีหน้าเป็นต้นไปอ่ะจะกลายเป็นดำเนินเรื่องตามโกสองเลยนะเพราะว่าเหมือนมาถึงอีพีเนี้ยมันดำเนินเรื่องมาด้วยโกหนึ่งตั้งแต่อีพีหนึ่งจนถึงอีพีนี้เอเนาะเอบรรอยายเป็นของโกหนึ่งนุเนี่ยพอมันมาทิ้งวันเนี้ยว่าก่อนจบมันจะกลายเป็นภาพในหัวของโกสองอ่ะลุงว่าหลังจากเนี้ยมันจะดำเนินเรื่องไปตามภาพเจ็ดถึงในหัวของโกสองสิบเออสองก็หรออะไรแต่อย่างเงี้ยเจ็ดวินาทีของโกสองน่าจะเป็น7 วินาทีที่อยู่บนเตียงนั้นไหมเพราะว่าเหมือน7 วินาทีที่คนนับแบบตั้งทุกวินาทีมันจะเป็นภาพแฟลชของโกหนึ่งในแต่ละของซีนแต่ละซีนใช่ไหมก็เเป็นไปได้ออก็เป็นไปได้7 วินาทีของโกซองอาจจะนับที่บนเตียงบนเตียงแล้วแล้วแบบมันอันยิ่งเป็นเตียงสามนอฟุตนกับเขาครึ่งอะอ่ะถ้าเป็นเตียง5 ฟุต6 ฟุตมันยังห่างกว่านี้เนาะยังเอาสู้เออแต่อันนี้มันคือเตียง3 ฟุตครึ่งไงเดี๋ยวก่อนลุงอันนี้ต้องบอกว่าสมัยนั้นใช่พีเรียดนั้นเนี่ยเตียง5 ฟุตเป็นสิ่งประหลาดแล้วเป็นหรอสิ่งที่แพงด้วย สมัยนั้นเตียง3 ฟุตนอนอัดกัน3 คนก็นอนได้ จริงจริงแล้วยิ่งบ้านต่างจังหวัดเนาะเจ๊กเนาะยากมันแพงอ่ะเตียงอ่ะ คือเตียงห้าฟุตมาได้ตอนเรียนมปลายแล้วอะอืมคือเพราะว่าถ้าเราซื้อเตียงเราต้องที่นอนเราก็ต้องซื้อด้วยมันก็ยิ่งแพเองไงนึกอออกปะยิ่งยิ่งใหญ่มันยิ่งแพงอ่ะ เตียง5 ฟุตเจ็กนอนเข้าไป8 คนอะ นอนเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้อะแต่มาถึงกองกันเต็มเตียงแบบ
ระเนระนาด เอ มาก อ แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือลูกนอนคนเดียวอ่ะเขาก็ควรไม่คงไม่ เอ จะ อ มา มั ซื้ น อ ก็ เตี คื ยง อ อะไร เตียง ใหญ่ เดี่ย มั วน ก็ เสม ก็ อ ซื้อ อื เตียงเดี่ยวแบบ ม นั้นแหละอะไร มัน อย่าง ไม่เหมื เงี้ อย น ผม เวอ ไม่ ร์ชัน คิ ปัจ ด จุ ว่า บัน จะเอา ที่ เพื่อนมานอนด้วย มันไม่เหมือนเวอร์ชันปัจจุบันที่เตียงใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดี เออ นอนเนี่ย คือ พิงได้อะไรได้ ยุคสมัยนั้นส่วนมากถ้าจะซื้อแบบเตียงใหญ่อย่างเงี้ยคือแต่งงานอ่ะ ใช่5 ฟุต 6 ฟุตว่าไป เวลาแต่งงานก็จะต้องเปลี่ยนเตียงเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วไงลูกไม่ เอ ได้อยู่คนเดียว อ แล้ว ก็ต้องเวลาต้องเปลี่ยนเตียงอะไรอย่างนี้ อืม ตามยุคสมัยอะถ้าสมัยนี้คือต่อให้นอนคนเดียวก็5 ฟุต 6 ฟุต ใช่ มันสบายไง เออ 3 อ่ะ ฟุตรู้สึกเล็กไป ถูถูก แล้วคิดว่า EP หน้า มันจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่เขาจูบกันแล้ว ก็ ลุง จะต้อ ว่าง มี ก็ ค อาน จ แพ จะ นิค ประดักประเดิดอะลุงว่าประดักประเดิดนิ เจ ด อ นึง หน้า แหละ กันแล้วไม่รู้จะพูดยังไงอย่างนี้ ก็ หรือ คือ อะไร ก็คือเหมือนที่เราคุยกันหลังไมค์เนาะว่า มันจะมีเลยเถิดไหมแต่ส่วนตัวลุงก็คิดว่ามันไม่น่าจะมี ไม่ เลย เลยหร เถิ อ ด ก อ่า แค่ จะ จุ๊บนั่นแหละ แค่จุ๊บกันธรรมดาแล้วก็แยกย้ายกัน หมายถึงว่าแยกย้ายกันนอนอ่ะแยกย้ายกันนอน หรือไม่ก็อาจจะแบบหันหลังให้กันแล้วตื่นเต้นอ่ะเพราะตกใจกัน เอ แล้วก็หนัก อ จูบเสร็ ใส่ จ กั ปุ๊ น บ กลับบ้าน หรือไม่ก็ผลักตัวออกจากกันเนี่ยเพราะมันตกใจอ่ะเอาจริง โกนหนึ่งขอกลับบ้านอะไรอย่าง คือ นี้ ถ้าถ้าจะผละอะมันจะต้องมีรีแอคอีกแบบ ความรู้สึกไง อ่า ๆแต่อันนี้พริมเลยเนาะ อันนี้พิม ไม่ พ์ ด้วยความ หลับ ที่มั ตาน ปิด พิม ไฟ พ์ มืดด้วยป่ะมันก็เลยแบบ ไม่เกี่ยว คือถ้าคนมันมีรีแอคที่อะไรที่มันผิดปกติมันจะอึกทันที ต่อให้สว่างหรือมืดก็แล้วแต่ เอาดีๆจุกถ้ามันจะรีแอคอะลุงว่ามันจะรีแอคตั้งแต่ตอนที่เขาโน้มหน้าเข้ามาแล้ว เออ แสดงว่ากำลังจะเดากันว่า EP หน้ามันจะไม่แบบห่างกันสักพักใช่ป่ะ ไม่ มัน ไม่ น่าจะ ไม่ แบบ เป็น เก้ แค่ ๆกังๆอะ ทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่ มัน รู้ เก้ จะทำยังไง กังๆอะคือ ไม่ มันเหมื ไม่ อน หล มัน บ ม ห อง น้า มัน อะไร เหมื อ อน ย่างนี้ มันเหมือนอยาก อาจ จะ จะ หลบ มี หน้า แต่มันจำเป็นต้องเจอหน้า ต้อง อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดู อ่า ประดักประ เพราะ เดิ มันนั่ง ด อยู่ ลุง ข้า ว่าง กันตลอดบ้านก็อยู่ เออ ข้างกันตลอดอย่างเงี้ย ลุงว่ามันจะเกิดอาการประดักประเดิดแหละคือเหมือนไม่รู้จะสู้หน้ายังไงอะนึกออกป่ะ เอ เพิ่งจุ๊บกัน อ มา ไม่รู้จะสู้หน้ากันยังไง แล้วไม่ ห รู้ รื จะบอก อ ใคร แล้วไม่รู้จะเล่ายังไง จะไปปรึกษาเพื่อนก็ไม่ได้ลุงเนี่ย แล้ว ไปปรึกษา แล้ว เพื่อน จะ ก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มัน ปรึก ไม่รู้ ษา จะไป กั ไหน น ทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย ลุงว่ามันน่าจะแค่ประดักประเดิดกันมา แล้วมันก็คงแบบ แล้วมันก็คงค่อยๆเคลียร์กันคุย ใช่ กันจูบกันได้ขึ้นมาเรื่อย หรือมองหน้ากัดก็เป็นโกสองมองหน้าก้าก็ ๆ เป็ ม น อง โก หน้าใค ส ร อ ก็ ง เป็นโกน แรงมาก ไม่แน่นะ ก็เป็นไม่ได้นะ ใครจะรู้ แต่ลุงว่า หรื มัน อ น่าจะเกิดอาการประดักประเดิดมากกว่าแหละ เออ หรือจะเป็นอย่างที่เราคุยกันแต่ตอน คือ ต้นรีแคปว่าฝัน แล้วแต่เลยค่ะ จ เอา บ ที่ เลย สบายใจเลยค่ะเจ๊ ไม่ จ ติ บ ด เลย แล้ว ไม่ แต่ เป็นไร เจ๊เล ไม่ ย เป็นไร แล้วแต่ EP เจ๊ ที่แล้ว เล เขา ย EP ที่แล้วเขายังเคลียร์ได้ว่าเป็นการเอื้อมไปหยิบรองเท้า เอ เอ อ อ ใช่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงว่า EP หน้าไอ้แต่บางคนที่ดู next episode แล้วอย่ามาสปอยนะคะ ถูก ใช่ อย่ามาสปอยนะคะ ไม่ต้องเดา ใครยังไม่ได้ เอา ดู ง่าม าย ๆไม่ เดา ต้องไม่ร่วมกับไม่ต้องมาร่วมเดากับเรา เดาแค่ว่าจูบจริงหรือว่าฝันไปพอ เออ เอ ก็ได้ อ ถูก เออ เนอะ จุ๊บแล้วก็อย่าเรียกว่าจูบเลย เรียกว่า จุ จุ๊ บบ จุ๊บเอาแค่เอาปากแตะกัน เออ จุ๊บให้รู้ว่า มั รั น ก เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ จุ๊บครั้งแรกอ่ะเนาะ เออ มันก็ มัน แค่ เป็ เอา น ปากมา first แตะกันน่ะ first kiss มันก็คือการเอาปากมาแตะกัน มันไม่ได้มีการทำอะไรเลย แค่เอาปาก ไม่ มา ได้ แตะ แล กัน กแลคโตบาซิลัสกันค่ะ ใช่ ถูก แบบประมาณนั้นเนอะเอาริมฝีปากมาโดนกันเฉยๆอ่ะ เออ อืม เนอะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับ ทุกคนหลักคิดเห็นยังไง แบบไหนมีอะไรที่ ดูแล้วอยากเล่าให้เราฟังเรื่องนี้ อืม มาบอกเราได้แชร์ประสบการณ์กับพวกเราได้นะจ๊ะ ครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะ กับคลิปนี้เนาะของซีรีส์เรื่องนี้ต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มอยู่บ้านเราตลอดเลย หรือเรื่องอื่นๆ เราก็มีนะจ๊ะ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะ EP หน้า EP 7 ละฝากติดตามเหมือนกันนะครับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊าย บาย